สวัสดีค่ะทุกคนเรวี่นะจ๊ะกลับมากับการวาดรูปเป็นสมุดสเก็ตอีกแล้วนะคะก็จริงๆเนี่ยเราวาดไปแล้วรูปหนึ่งด้านนี้นะอย่างที่เห็นซึ่งมันสวยมากแต่เราไม่ได้อัดว่ะตอนวาดรูปนี้ก็เลยจะมาวาดอีกรูปนะคะด้านนี้บวกกับการอัดคลิปไปด้วยนะซึ่งธีมที่จะวาดในวันนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะมีการเซตฉากรอบๆแล้วก็คือเป็นธีมแนวออทัมใบไม้ร่วงอะไรแบบนี้นะเราก็ทำการสเก็ตไว้แล้วนะคะคร่าวๆซึ่งสเต็ปต่อไปเนี่ยเราก็จะมาสเก็ตต่ออีกชั้นหนึ่งนะด้วยสีไม้นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปใกล้ๆมากขึ้นนะเพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นได้ชัดมากขึ้นโอเคสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในคลิปนี้นะคะเราก็จะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างเหมือนเดิมนะจ๊ะใครที่สนใจก็ดูตรง description box ได้เลยนะคะสำหรับรูปในวันนี้เนี่ยจริงๆตอนแรกเริ่มแรกสุดเลยอะที่วิวาดอีกหน้าอีกข้างหนึ่งเอาไว้ใช่ไหมคือเรากะเป็นแบบสเก็ตวาดเล่นๆเป็นการวอร์มมือเฉยๆในวันนั้นที่เราวาดนะแล้วปรากฏว่ามันออกมาดูดี ซึ่งเราก็ไม่ได้อัดเอาไว้ด้วยไงซึ่งรูปที่วาดเนี่ยเราเอาแบบมาจากใน IG อันนึงนะคะชื่อใหม่บีหรือว่าไม่บีหรือ something อะแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบ IG ขายเสื้อผ้าแนววินเทจอะไรอย่างนี้ซึ่งพูดตามตรงว่าไอ้รูปหน้าด้านข้างที่วาดเสร็จไปแล้วเนี่ยมีความก๊อปมาจากต้นแบบล้วนๆนะ ไม่ได้คิดเองแต่อย่างใดแบบทั้งท่าโพสแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็พาเลตสีอะไรเงี้ยก็ก๊อปมาจากรูปออริจินอลล้วนๆเลยนะแทบจะแบบ 99% เลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะกะจะแบบแค่วอร์มมือเฉยๆไงฝึกวาดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้านออกมาดูดีไงแล้วก็รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้อัดคลิปไว้ครั้งนี้ก็เลยกะจะมาวาดอีกรอบหนึ่งนะคะในสไตล์เดียวกันอะไรแบบนี้ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนอะไรแทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็ so sorry นะทุกคนพอดีน้องเราเล่นเกมอยู่นะรูปที่กำลังวาดอยู่นี้เนี่ยก็ใช้แรงบันดาลใจมาจาก IG เสื้อผ้าวินเทจนั่นแหละแต่ว่าถ้าโพสครั้งนี้เนี่ยเป็นท่าโพสที่เรามโนคิดขึ้นมาเองนะคะขั้นตอนนี้เนี่ยเรามีความใช้สมาธิค่อนข้างประมาณนึงอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะขอเข้าสู่โหมด time stamp ให้ทุกคนนะจ๊ะไปวาดปากสูงไปเราใช้ปากกาสีแดงในการตัดเส้นเพิ่มด้วยนะคะ ตอนแรกว่าจะแบบพยายามใช้แค่สีไม้แต่ว่าพอมาดูภาพด้านข้างเพิ่งสังเกตว่าตอนนั้นเราก็ใช้ปากกาสีแดงเหมือนกันว่ะก็เลยใช้ปากกาสีแดงด้วยเฟรมเพราะว่าแบบอย่างดีเทลเล็กๆพวกเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าปากกาสีแดงมันหัวมันเล็กกว่าสีไม้ไงสีไม้พอใช้ไปนานๆหัวมันก็จะเริ่มทูใช่ปะแล้วเส้นมันก็จะอาจจะหนาเกินไปสำหรับเส้นสเก็ตที่เราอยากจะให้มันคลีนขึ้นอะไรเงี้ยโอเคตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปลงสีกันนะจ๊ะมาลงสีกันนะครับผมเริ่มแรกก็จะพยายามผสมสีผิวให้ได้ก่อนนะเราพยายามจะผสมสีผิวให้ได้เหมือนรูปด้านข้างนี้นะซึ่งตอนนั้นฉันใช้สีอะไรบ้างวะ ระลึกแป๊บรายละเอียดเกี่ยวกับพาเลตสีน้ำที่เราใช้เนี่ยก็อยู่ใต้ล่าง description เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ผู้กันวิชัยของเซไกนะจ๊ะซึ่งปกติลงโซชสีน้ำแบบนี้แล้วก็
ใช้อยู่แค่เบอร์เดียวนะเบอร์เบอร์อะไรไม่รู้อะไอตรงที่มันเขียนอยู่ตรงด้านนี่ลอกหายไปหมดแล้ววะโอเคสีออกมาก็ใกล้เคียงกับภาพด้านข้างอยู่นะต่อไปเราจะลงสีอะไรดีลงสีกางเกงแล้วกันกะไว้ว่าจะให้กางเกงเขามีสีแดงซึ่งชุดของผู้หญิงด้านขวาเนี่ยเรา เราก็ไปเดียมาจากหนึ่งในเสื้อผ้าที่เขาขายอยู่ในร้านไหมบีนะคะมันเป็นกางเกงสีแดงแล้วก็แบบมีลายผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมีความน่ารักอันนี้วิอาจจะผสมน้ำเยอะเกินไปว่ะรู้สึกสีแดงมีความฉ่ำน้ำมากเวอร์อาจจะต้องมาลองทับอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอยากจะให้เขาเข้มเหมือนสีแดงที่เราใช้รูปด้านข้างอะพูดถึงผีเสื้อทำให้เรานึกถึงอันนี้เลยที่เราเคยไป work experience ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เว้ยคือมันเหมือนเป็นหลักสูตรที่เรียนอะเขาแบบว่าต้องให้นักเรียนอะไป work experience ก็คือฝึกงานนั่นแหละนะในวิชาหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่ามันอะไรยังไงแต่เป็นว่าเราอะเลือกไปฝึกงานที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เลยเพราะว่า1ใช้งานที่เขามีให้เลือกอะมันก็ไม่ได้มีแบบร้านศิลปะอะไรเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็2คือที่อื่นมันเต็มนะคะ เพื่อนเลือกไปหมดแล้วมันเหลือแค่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เราก็เลยอันนี้ก็ได้ซึ่งแกมันเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งกับเราเลยนะประมาณว่าแบบช่วงนั้นมันเป็นช่วงหน้าหนาวใช่ไหมแล้วก็จะต้องไป work experience 1 อาทิตย์ซึ่งพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อ่ะเขาก็จะมีแบบหลาย section อะไรเงี้ยอันนี้เป็นเกี่ยวกับ biology เน้นที่เกี่ยวกับพืชผักนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยอันนี้เกี่ยวกับทุกคนเมื่อกี้แบตหมด เราก็เลยลงสีผีเสื้อเสร็จไปแล้วนะแต่ว่าเมื่อกี้พูดถึงไหนวะโหนึกก่อนพูดถึงว่าต้องไป work experience ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ใช่ไหมพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์มันก็มีหลายแผนกอะไรเงี้ยมีแผนกที่มันเกี่ยวกับ biology แผนกอันนี้ก็มีนะศึกษาเกี่ยวกับพวกแร่ธาตุต่างๆบนโลกอะไรเงี้ยแล้วก็มีเกี่ยวกับดวงดาวก็มีทำไมพิพิธภัณฑ์ที่นี่มันครอบคลุมจังวะแต่ว่ามันมีโดมผีเสื้อเว้ยความเก๋ของที่นี่คือมันมีโดมผีเสื้อซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนไงก็ตื่นเต้นมันก็เป็นโดมผีเสื้อที่มีผีเสื้อเยอะๆจริงๆอ่ะเก็ตฟิลปะแล้วช่วงที่ต้องไปฝึก work experience อ่ะมันเป็นช่วงหน้าหนาวซึ่งโดมผีเสื้อเนี่ยเขาจะต้องควบคุมอากาศในนั้นอ่ะให้มันอุ่นตลอดเวลาเพราะว่าผีเสื้อมันไม่ได้เป็นสัตว์ที่อยู่ในอากาศหนาวใช่ไหมเราก็จะมีความสุขมากที่ได้เข้าไปอยู่ในโดมผีเสื้อเพราะว่ามันอุ่น หนีหนาวไปอยู่ในโดมผีเสื้ออะไรอย่างไงซึ่งหน้าที่ของเราตอนที่ไปฝึกงานที่นั่นน่ะก็คือทุกเช้าเนี่ยต้องเข้าไปในโดมผีเสื้อเพื่อที่จะไปเก็บซากผีเสื้อที่เขาตายแล้วเนี่ยมานะอันไหนที่ดูดีอะไรเงี้ยก็จะเก็บเอาไว้สตาร์ฟเอาไว้ให้แบบเด็กๆดูอะไรอย่างนี้ส่วนอันไหนที่สภาพยับเยินก็ทิ้งไปเวลาที่เห็นผีเสื้อทีไรเราก็จะนึกถึงโดมผีเสื้ออันนั้นที่เราไปหลบหนาวอยู่ที่นั่นนะ อันนี้มาลงสีทับกางเกงอีกรอบนึงนะเพราะว่าเราอยากจะให้เขาเข้มกว่านี้นะคะพูดถึงพิพิธภัณฑ์ที่อเมริกามันดูดีมากจริงอะทุกคนจริงๆถ้าเกิดว่าแบบได้มีโอกาสมาต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอเมริกาอยากจะให้ลองเข้าพิพิธภัณฑ์ดูไว้สักที่หนึ่งคือคนท้องถิ่นที่นี่เขาก็ไม่ค่อยเข้าพิพิธภัณฑ์แหละเหมือนที่บ้านเราแหละที่ว่าแบบเด็กๆบ้านเราก็ไม่ค่อยเข้าพิพิธภัณฑ์ถูกปะแต่เรารู้สึกว่าที่เนี่ยเขาทำได้แบบแฟนตาซีดีอะมันไม่ได้แฟนตาซีขนาดนั้นนะแต่เป็นว่าพิพิธภัณฑ์ที่เนี่ยเขาทำมาดีเอางี้แล้วกันแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะ enjoy ที่ได้ไปดูพิพิธภัณฑ์นะคะถึงแม้ว่ามันจะแพงมากก็ตามถ้าเข้าทีหนึ่งแบบ20 เหรียญอะไรเงี้ย20 เหรียญก็600 บาทอะ
เดี๋ยวจะลงสีผมกับเสื้อของผู้หญิงผมของผู้หญิงคนนี้แล้วก็เสื้อของผู้หญิงคนนี้ด้วยสีส้มนะคะเราพยายามจะใช้ color scheme แบบเดียวกับภาพที่แล้วแหละภาพด้านข้างนี้นะเพราะว่าอยากจะให้แบบสองหน้านี้มันดูคู่กันอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงมุมถ่ายจากด้านบนแบบนี้กันไหมทุกคนในคลิปที่ผ่านมาช่วงหลังๆเราไม่ค่อยได้ถ่ายมุมนี้เพราะว่าเราขี้เกียจเซตกล้องนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาถ่ายมุมนี้เพราะว่าเราเตรียมกล้องตั้งกล้องนะคะสำหรับทำคลิป Inktober มีความสปอยว่ะก็ปีนี้เรากะจะทำ Inktober นะไม่รู้ว่าพูดในคลิปขนาดนี้นี่จะเป็นการสาปแช่งตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าพูดปุ๊บแล้วแบบไม่อาจทำได้อะไรเงี้ยก็หวังว่าจะสามารถทำ Inktober ปีนี้ได้สำเร็จเหมือนเมื่อ2 ปีที่แล้วกันนะจริงๆปีที่แล้ววิก็กะทำนะ Inktober แต่ว่าปีที่แล้ววิกลับไทยช่วงตุลาไงก็เลยไม่ว่างทำ Inktober ปีที่แล้วก็สำหรับ Inktober ปีนี้เราจะทำเป็นในคอนเซปต์อะไรก็เตรียมรับชมรอดูกันละกันนะจ๊ะเหมือนฉันพูดแบบเพิ่มความกดดันให้ตัวเองอะนี่ถ้าไม่พูดก็จะไม่กดดันไงแล้วนี่แบบมาพูดประกาศในคลิปซะขนาดนี้แล้วถ้าเกิดไม่ทำนะเลวี่ทำไมหาเรื่องใส่ตัวเองแบบนี้กลมๆอันนี้คือฟักทองนะคะอันนี้เราพยายามจะทำเป็นเสื้อลายพัมกินซึ่งตอนนี้มันยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวพอเติมรายละเอียดอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เหมือนเองนะจีโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลงสีให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะสวยกระดาษทิชชู่ดูมีความคุมธีมแหมก็แง่แล้วดิ เราใช้ซับสีนี่หว่าโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเริ่มไม่ใช่เริ่มต่อไปเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะก็คือการเก็บรายละเอียดนะซึ่งเราก็จะใช้พวกปากกาดินสอที่เราใช้สเก็ตแล้วก็กึ่งตัดเส้นไปก่อนหน้านี้นี่แหละก็คือพวกนี้นะเป็นดินสอสีชมพูดินสอสีแดงปากกาสีแดงแล้วก็สีไม้สีแดงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยก็คือเป็นปากกาสีดำแล้วก็สีไม้สีน้ำเงินนะคะใกล้จะเสร็จแล้วเหลือเพิ่มดีเทลเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะคะภาพนี้ก็จะเสร็จแล้วนะอันนี้เราจะทำเป็นกางเกงลายทางนะคะซึ่งปากกาสีขาวอันนี้เนี่ยเป็นของ Uniposca Pen นะ
1 2 3จ้า ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับภาพนี้อย่างที่บอกนะว่าแอบเสียดายที่ไม่ได้อัปโปรเจกต์กันว่าภาพนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าแก้ตัวด้วยภาพนี้แล้วกันนะถ้าเกิดใครที่อยากจะดูภาพเต็มของสองภาพนี้สามารถไปดูที่ IG Art ของเราได้นะคะชื่อ Levi_Art นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะหวังว่าจะ enjoy คลิปนี้กันนะถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้เราไปแล้วลาก่อนซ่อนกลิ่นนะคะบ๊ายบายเจอกันเดือนหน้าค่ะพูดเหมือนไก่ก็อาทิตย์หน้านั่นแหละบ๊ายบาย